วัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากโตโยต้านั่นก็คือโตโยต้ายาริสเอทิฟ300รุ่นปี 2025 รถซีดานขนาดเล็กที่ถูกออกแบบใหม่หมดจดทั้งดีไซน์ภายนอกภายในและเทคโนโลยีอัดแน่นมากกว่าที่เคยถ้าคุณกำลังมองหารถที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองประหยัดน้ำมันแต่ก็ยังดูหรูหราและมีฟังก์ชันล้ำสมัยต้องบอกเลยว่ายาริสเอทิฟ300คันนี้น่าสนใจมากๆเริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยโตโยต้ายาริสเอทิฟ2025 มาในแนวทางที่สปอร์ตและทันสมัยมากขึ้นกระจังหน้าถูกออกแบบให้กว้างขึ้นพร้อมเส้นสายโครเมียมที่ตัดกับไฟหน้าแบบเลดโปรเจคเตอร์ที่ดูเฉียบคมมีระบบเปิดปิดอัตโนมัติไฟท้ายก็ออกแบบใหม่แบบไร้กระดิ่งที่ให้ความรู้สึกหรูหราและมีล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 16 นิ้วที่ช่วยเสริมความเท่ให้กับตัวรถอย่างชัดเจนเข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับยาริสเอทิฟ300 ปี 2025 ให้ความรู้สึกกว้างขวางและพรีเมียมมากขึ้นเบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์คุณภาพดีพวงมาลัยหุ้มหนังแบบมัลติฟังก์ชันมีหน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติและช่องชาร์จ USB ทั้งด้านหน้าและด้านหลังตอบโจทย์การใช้งานทั้งคนขับและผู้โดยสารทางด้านขุมพลังโตโยต้ายังคงเลือกใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตร Dual VT ให้กำลังสูงสุดประมาณ 94 แรงม้าส่งกำลังด้วยเกียร์ซูเปอร์ CVT ที่เน้นความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันและยังผ่านมาตรฐานยูโร 5 ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นการขับขี่ในเมืองทำได้ดีเยี่ยมและยังเก็บเสียงได้เงียบมากขึ้นจากโครงสร้างตัวถังใหม่ที่แน่นหนาขึ้นความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดเด่นของรุ่นนี้เลยครับ Toyota Yaris Active 300 มาพร้อม Toyota Safety Sense ระบบความปลอดภัยขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกหน้าออกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคองระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันและกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การจอดรถปลอดภัยและง่ายยิ่งขึ้นราคาค่าตัวของ Toyota Yaris Active 2025 เริ่มต้นประมาณ 559,000 บาทในรุ่นเริ่มต้นและอาจไปถึงราวๆ 699,000 บาทในรุ่นท็อปสุดขึ้นอยู่กับออปชันที่เลือกโดยรวมถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามากกับสิ่งทอนี่ได้ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและความปลอดภัยสำหรับใครที่กำลังเล็งหารถยนต์ใหม่ไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน Toyota Yaris Active 300 ปี 2025 คันนี้ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารยานยนต์